สวัสดีครับเพื่อนๆ เคยสงสัยกันไหมว่าฐานข้อมูลคืออะไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าห้องเรียนพร้อมกันเลยนะครับ ความหมายของฐานข้อมูล ฐานข้อมูลหรือ Database หมายถึงกลุ่มของข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กัน เอามาเก็บรวบรวมไว้อย่างเป็นระบบ และข้อมูลที่ประกอบกันเป็นฐานข้อมูลนั่นเองค่ะ ฐานข้อมูลนั้นต้องตรงตามวัตถุประสงค์การใช้งานขององค์กรด้วยเช่นกัน เช่น ในสำนักงานก็รวบรวมข้อมูลตั้งแต่หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่มาติดต่อ จนถึงการเก็บเอกสารทุกอย่างของสำนักงานค่ะ วันนี้เราก็ได้หายสงสัยกันแล้วนะครับว่าฐานข้อมูลคืออะไร เด็กชายปกป้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย